ไม่รู้ว่าวันนี้จะมีหมอกหนาไหมนะครับจะมีหมอกหนาไหมเดี๋ยวจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นที่ผามอยแดงเจ้าหน้าที่เขามายืนถ่ายทะเลหมอกก็งงมันคงจะงงว่ายุ่งอะไรกับกูวายนี่เนี่ยลอลิงไตราวของแท้เลยวนหาอยู่ตั้งนานสวัสดียามเช้าตรู่เช้ามากๆก็เวลาตี 5:31ก็กำลังจะจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นที่ผามอยแดงขึ้นเขาอีกแล้วโอ้โดนแซงใช่ฮะทางบางใหญ่นึงตี 5:33 นาทีเราคิดว่าเราคงมาทันนะครับทันอยู่แล้วแหละก็เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศตอนพระอาทิตย์ขึ้นให้ดูนะครับว่ามันจะงามมั้ยก็ต้องงามเนาะธรรมชาตินะครับสวยในแบบธรรมชาติไม่มีอะไรปรุงแต่งก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะมีหมอกหนาไหมนะครับจะมีหมอกหนาไหมเดี๋ยวเราจะบันทึกบรรยากาศมาให้ดูกันนะครับเดี๋ยวไปดูกันโอเคไปดูเลยเราก็มาถึงแล้วแล้วนะครับว่าหาที่จอดขึ้นได้ไหมขึ้นข้างบนเนี่ยเมื่อผมขึ้นได้ว้ายเราก็มาถึงแล้วนะครับเดี๋ยวรอเวลาให้พระอาทิตย์ขึ้นไปตรงริมผาดีกว่าเดินไปตรงริมผาจะบันทึกพระอาทิตย์ขึ้นไม่รู้ว่าจะสวยหรือเปล่าหมอกจะเยอะไหมเดี๋ยวรอชมกันนะครับตอนแรกเรามามันไม่มีหมอกนะแป๊บเดียวนะครับดูสิครับอันนี้แป๊บเดียวเลยนะสักพักหนึ่งพอตะวันขึ้นนะครับเราจะเดินลงไปที่จุดเขาเขียนว่าเป็นลานทับตะวันเราคิดว่าเราจะมาไม่เจอทะเลหมอกซะแล้วถ้าใครไม่ได้มาเนี่ยขอบอกเลยนะครับเสีย เสียหมาอะไรนะเลยครับดูหมอกมาดิไม่ใช่ควันไฟนะครับนี่คือหมอกล้วนมืดมนไปหมดนะครับตอนเรากำลังจะเดินลงนะครับกลับไปที่ลานฮับตะวันขณะที่เราเดินเนี่ยหมอกก็ยังมาเรื่อยๆนะครับมองไปไม่เห็นด้านล่างเลยแทบจะไม่เห็นเลยตอนนี้เราก็มาถึงลานฮับตะวันแล้วโอ้โหจากที่เรามาครั้งแรกมันมองเห็นภูเขาตรงนู้นนะครับตอนนี้ไม่เห็นแล้วโดนหมอกบังไปหมดแล้วดูภาพนี้ยืนปะทะหมอกกันเลยทีเดียวล่ะสุดยอดเลยครับสุดยอดไหมครับจากครั้งแรกที่เรามาถึงเนี่ยมันจะมองเห็น
จะมองเห็นเขาที่อยู่ตรงนั้นนะครับ ตอนนี้ไม่เห็นแล้ว เราก็ได้แต่รอดูพระอาทิตย์ขึ้น เดี๋ยวเรารอดูพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ โอ้โห กล้องไม่โฟกัสเลย นี่คือลานฮับตะวันจะขึ้นตรงนี้ แต่ตอนนี้ไม่เห็นนะ เห็นแต่หมอกนี่ครับ มันไม่ใช่ควันไฟนะ มันคือหมอก ตอนนี้จะเรียกว่าทะเลหมอกไม่ได้แล้วครับ ณ เวลานี้ที่ผมอยู่ต้องเรียกว่ามหาสมุทรหมอกหมอกเยอะจนกล้องเราไม่โฟกัสเลยครับเราอยู่ลานฮับตะวันนะแต่ตอนนี้ไม่มีตะวันให้ครับ มีแต่หมอก แล้วเราจะได้เห็นตะวันขึ้นไหมนี่ย้ายจุดมาที่อีกจุดหนึ่งนะครับ หมอกก็ยังไม่มีท่าทีที่จะจางเลย เราดูตะวันขึ้นคงไม่ได้ดูแล้วล่ะนะ คงไม่ได้ดูแล้วนะครับ เราก็มาดูหมอกแทน ซึ่งก็สวย เห็นไหมครับก็จุดสวยเหมือนกัน เดี๋ยวรอให้หมอกจางเพราะตอนนี้หมอกหนามาก เดี๋ยวคงจะสักระยะหนึ่งนะครับถ้าหมอกจางเดี๋ยวผมจะบันทึกวิดีโอให้ดูอีกนะครับดีนะครับมัวๆเนี่ยคือหมอกนะครับตอน7:30นะครับเนี่ยจะ2 โมงอยู่แล้วนะครับก็อย่างที่เห็นนี่แหละครับมันหมอกแบบเยอะมากอากาศสวยบริสุทธิ์มากนะครับเย็นสบายเราไม่ได้เจอพระอาทิตย์ขึ้นแต่เราเจอหมอกดูครับมีแต่หมอกทั้งนั้นนะครับไม่รู้ว่าเราจะเจอแดดตอนกี่โมงตอนนี้ก็7:30 กว่านาทีละ7:30 กว่าแล้วนะครับก็เป็นว่าทริปนี้นะครับ ทริปนี้เราก็เป็นทริปมาดูหมอกเลยครับตอนที่ผมขึ้นมายังไม่มีนักท่องเที่ยวหรือว่าผู้ขึ้นมาชมเท่าไหร่นะครับตอนนี้มาเยอะแล้วก็ขึ้นมากันเต็มเลยตอนที่ผมมาเนี่ยหลงเหลงอยู่คนเดียวตอนนี้เยอะนะครับโอ้โหดูสวยครับสวยลมก็จะมีบ้างนะครับลมแรงนิดนึงก็ไม่แรงเท่าไหร่หรอกนะถือว่าสวยเลยทีเดียวที่เราเห็นขาวๆนะก็คือกลุ่มก้อนเมฆที่อยู่ด้านบนภูเขานะครับจะเป็นภูเขาก็คือภูเขาที่เป็นจุดชมวิวนะเรียกอะไรภูเขาอยู่ 2-3 ยอดตรงนั้นนะครับเดี๋ยวพอหมอกจางออกเราคงได้เห็นแต่ตอนนี้โดนก้อนเมฆปกคลุมหมดแล้วพร้อมกับหมอกกลับกันแล้วล่ะกับบรรยากาศที่ผาหมอกอีแดงนะตอนเช้านะครับในช่วงเวลานี้วันที่2 เมษายนนะครับวันที่2 เมษายนที่ขึ้นมาว่าจะดูตะวันขึ้นแต่เจอหมอกขึ้นแทนดูสิครับว่าหมอกเยอะแค่ไหนเยอะจนแบบว่ามองไปเนี่ยอันนี้เลยนะครับไม่รู้ว่าเราจะกลับได้ไหม แต่สำหรับคลิปนี้ก็ได้ดูหมอกแทนนะครับคลิปหน้า
ถ้ามีโอกาสได้ขึ้นมาอีกหวังว่าเราจะได้เจอพระอาทิตย์ขึ้นสวยๆนะครับเดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราขับรถลงไปข้างล่างดีกว่านะครับไปหมอกก็ยังไม่จางเราไม่ได้เจอพระอาทิตย์ขึ้นนะครับแต่เราเจอหมอกแทนนะเดี๋ยวมาดูว่าทางกลับเราจะมีหมอกเยอะไหมนะครับขึ้น